มาดูพายุลูกเห็บกันนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ดูถนนเต็มไปหมดเลยค่ะปามาอยู่ที่นี่ได้11 ปีปาไม่เคยเห็นพายุลูกเห็บมากขนาดนี้เลยค่ะนี่เป็นครั้งแรกนะคะดูค่ะว้าวไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนสุดยอดนี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่ปาเคยเห็นดูค่ะพี่น้องปาไม่เคยเห็นนะเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะอย่าพึ่งตกเพราะที่จังหวัดที่ปาอยู่จะไม่มีหิมะนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาตกลงมาเยอะมากเลยค่ะดูเขาลงมากองที่ท่อน้ำตกลงมาอีกแล้วค่ะตกหนักมากเลยดูที่หลังคารถนะคะดูทางเข้าบ้านปานะคะโอ้โหไม่เคยเห็นนะเนี่ยลงเยอะเลยค่ะดูนี่ค่ะมาดูเป็นครั้งแรกปาอยู่ที่นี่11 ปีปาไม่เคยเห็นแบบนี้เลยค่ะดูซิเกลื่อนถนนไปหมดเลยโอ้โหสุดยอดดูสิคะเกลื่อนเลย